แสงแดดไม่ค่อยมีครับมืดฝนครับภาพสีรถมันจะออกสีเหลืองๆหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับคลิปนี้ครับพามาดูรถขุด Caterpillar 320 GX นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดครับตอนนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับกำลังขุดล่องสวนนะครับคันนี้เนี่ยเป็นคันแรกนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับบุ้งกีใส่ปีครับเพื่อที่มาดึงสโลปครับขุดล่องสวนครับดินสวยครับข้างล่างเป็นเหมือนดินลูกรังครับตัวนี้ใช้เครื่องยนต์แคทนะครับรหัส 4.4 ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล4 สูบเทอร์โบครับตัวนี้145 แรงม้าครับ 1,650 รอบต่อนาทีครับบุ้งกี 0.9 ลูกบาศก์เมตรนะครับน้ำหนัก20 ตันนะครับช่วงล่างแบบ7/2ครับโรลเลอร์7ลูกแคเรีย2ลูกใบแตก80 เซนตัวประหยัดนะครับรุ่นนี้ครับราคา4 ล้านมีทอนนะครับสนใจก็ติดต่อได้เลยครับบริษัทเมโทรแคททุกสาขาใกล้บ้านท่านนะครับดูงานขุดล่องสวนนะครับดินค่อนข้างแข็งนะครับข้างล่างเป็นดินลูกรังครับอันนี้อัตราสิ้นเปลืองนะครับ11 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับถือว่าประหยัดนะครับตัวนี้ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนะครับเต็มอุ้มเลยครับ
เสียงเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์4 สูบนะครับเสียงนุ่มๆนะครับไม่กระเพื่อมครับชั้นข้างล่างเริ่มแข็งครับเต็มอุ้มเลยครับ
ครับข้างล่างครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ